โมกชูกสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับเรียนไปร้องไปในวันนี้นะคะเราจะมาแปลเพลงชื่อดังที่มีชื่อว่า Évidemment ของนักร้องเคนจิจิฮักนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งเพลงดังของปี2021นะคะโมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้ในประเทศฝรั่งเศสแบบไปที่ไหนก็ต้องได้ยินเพลงนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีผู้เรียนหลายๆคนได้ขอให้โมแปลเข้ามาค่ะเป็นเพลงที่เนื้อเพลงง่ายๆนะคะความหมายเข้าใจไม่ยากแล้วก็มีเนื้อเพลงไม่เยอะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแปลกันเลยค่ะเรามาเริ่มแปลจากชื่อเพลงกันก่อนเลยค่ะเพลงนี้มีชื่อว่า Évidemment ตรงนี้เราจะออกเสียงเป็น R นะคะ Évidemment จะแปลเหมือนคำภาษาอังกฤษคำว่า obviously ค่ะก็คือแปลว่าอย่างเห็นได้ชัดอย่างชัดเจนอย่างไม่มีข้อสงสัยนั่นเองซึ่งเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยๆในชีวิตประจำวันเช่นกันนะคะเราสามารถใช้คำนี้ได้ทั่วไปเลยค่ะท่อนแรกเขาก็จะร้องขึ้นมาว่าC'est pas donné à tous les humains. C'est pas donné à tous les humains นะคะ C'est pas donné ตรงนี้จะเป็นสำนวนนั่นเองค่ะซึ่งปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับสำนวนที่ว่า C'est donné C'est donné เนี่ยจะแปลว่าถูกหรือว่าแปลว่าง่ายก็ได้นะคะถ้าเราซื้อของเราสึกว่ามันถูกเราก็จะพูดว่า C'est donné แปลว่าถูกหรือจะแปลว่าง่ายก็ได้ค่ะ C'est pas donné ตรงนี้ก็ย่อมาจาก C'est donné นะคะ C'est pas donné ในเพลงนี้ก็จะแปลว่ามันไม่ง่ายนั่นเองค่ะ à tous les humains สำหรับมนุษย์ทุกๆคนนะคะ humain ก็คือมนุษย์นั่นเอง de pardonner les mauvais chemins de pardonner les mauvais chemins นะคะ pardonner ตัวนี้จะแปลว่าให้อภัย les mauvais chemins mauvais แปลว่าไม่ดีใช่ไหมคะตรงข้ามกับคำว่า bon แปลว่าดี mauvais แปลว่าไม่ดีเชมังตัวนี้จะแปลว่าเส้นทางนั่นเองค่ะ Les mauvais chemins ในที่นี้ก็คือเหมือนสิ่งที่ทำผิดพลาดเขากำลังจะสื่อว่ามันไม่ง่ายสำหรับมนุษย์ทุกคนที่จะให้อภัยสิ่งที่ทำผิดพลาดนั่นเองค่ะ Même de rien เราก็ร้องต่อว่า Même d'un rien Même เนี่ยจะแปลว่าแม้นะคะ Un rien rien ในที่นี้ในภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกับคำว่า nothing ที่แปลว่าไม่มีอะไรเลยMême d'un rien ก็จะหมายความว่าแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบเหมือนไม่มีความสำคัญอะไรเลยนั่นเองค่ะ C'est pas donné à tous ceux qui s'aiment แล้วก็ร้องต่อว่า C'est pas donné à tous ceux qui s'aiment มันไม่ง่ายสำหรับทุกๆคนนะคะ à tous ceux ที่ qui s'aiment มาจาก verbe s'aimer ที่รักกันมันไม่ง่ายสำหรับคนที่รักกันde ranger les erreurs qui traînent de ranger les erreurs qui traînent de ranger ranger ตัวนี้เป็น verb แปลว่าจัดเก็บใช่ไหมคะถ้าเราจัดเก็บห้องจัดเก็บสิ่งของใช้ verb ranger ได้ les erreurs erreur ก็แปลว่า error หรือสิ่งผิดพลาดนะคะ qui ที่ traînent traîne ตัวนี้มาจาก verb traîner ที่เหมือนกับลากติดมาด้วยอย่างนี้นะคะลากมาตรงนี้ก็จะแปลว่ามันไม่ง่ายสำหรับคนที่รักกันที่จะเอาความผิดพลาดที่แบบลากติดมาด้วยนั้นน่ะไปเก็บขึ้นหรือว่าแบบไม่สนใจมันนั่นเองเอามันไปเก็บไว้ค่ะ Même à peine แล้วก็จบด้วยว่า Même à peine Même ก็คือแปลว่าแม้ใช่ไหมคะ à peine ก็คือแบบเล็กๆน้อยๆเช่นกันท่อนนี้ก็เลยจะหมายความว่ามันแบบมันยากหรือว่ามันไม่ง่ายที่จะให้อภัยหรือว่าลืมแบบสิ่งที่เราทำผิดนั่นเองนะคะแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามแบบสำหรับคนที่รักกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าท่อนก่อนฮุกค่ะเขาก็จะร้องขึ้นมาว่า Moi j'ai pu me tromper de route มั่วเป็นการเน้นย้ำ J'ai pu me tromper de route ฉันสามารถ pu ตัวนี้มาจาก verb pouvoir ที่แปลว่าสามารถนี่ในรูปอดีตการ me tromper de routeเมื่อทรอมเป้ก็คือ verb se tromper ที่แปลว่าทำผิดพลาดเวลาที่เราทำผิดเนี่ยเราจะใช้ verb ตัวนี้นะคะ je me trompe ก็คือแบบฉันผิดฉันทำผิดฉันก็สามารถเลือกเส้นทางที่ผิดนะคะ route ก็คือแปลว่าเส้นทางนั่นเองค่ะ on a pu se tromper sans doute แล้วก็ร้องว่า on a pu se tromper sans doute on ในที่นี้ก็จะแทนคนรวมๆก็คือไม่ว่าใครก็แล้วแต่แบบเราเนี่ยสามารถเซอร์ทรอมเป้นะคะแวะเข้าไปตัวนี้เหมือนกันสามารถทำผิดพลาดได้ซองดูตซองตัวนี้จะแปลว่าโดยปราศจากเหมือนกับคำว่า without ดูตจะแปลว่า
ข้อสงสัยนะคะเหมือนกับคำว่า doubt สงดุษก็จะแปลว่าไร้ข้อสงสัยใดๆแบบมันชัดเจนแน่นอนนี่นะคะคือใครๆก็สามารถผิดพลาดได้นั่นเองค่ะ Tout ça c'est vieux c'était pas nos deux แล้วก็ร้องต่อว่า Tout ça c'est vieux ทั้งหมดนี่ Tout ça c'est vieux vieux ที่นี้จะแปลว่าเก่าหรือแก่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่า c'est vieux มันจะแปลว่ามันเก่าหรือแก่ก็ได้หรือว่าจะแปลว่ามันเป็นอดีตก็ได้ทั้งหมดนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว c'était pas nous deux มันไม่ใช่เรา2คนนั่นเองค่ะเสร็จแล้วก็จะเข้าท่อนฮุกค่ะ évidemment ขึ้นมาก็จะร้องว่า évidemment อย่างชัดเจนอย่างไร้ข้อสงสัย on pleure un peu on pleure un peu ในที่นี้ก็คือเรารวมๆเช่นเดิมนะคะเราเนี่ย pleure มาจาก verbเปลือกที่แปลว่าร้องไห้เราร้องไห้นิดหน่อยนะคะอังปึ pour mieux s'aimer เพื่อจะรักกันได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ mieux นี่ก็จะแปลว่าดีขึ้นใช่ไหมคะ s'aimer ก็คือรักซึ่งกันและกันเราร้องไห้นิดหน่อยเพื่อแบบมันก็คือแบบว่าถ้าจะรักกันเนี่ยมันก็อาจจะมีต้องร้องไห้บ้างนั่นเองนะคะแล้วก็ร้องว่าêtre à deux c'est pas donné อยู่ด้วยกัน2คนน่ะ être à deux นะคะเป็นคน2คน c'est pas donné มันไม่ง่ายนั่นเองค่ะแล้วก็ร้องว่า évidemment évidemment อย่างชัดเจน fermez les yeux fermez les yeux ก็คือแบบปิดตาลงนะคะ sur le passé sur le passéให้กับอดีตนั่นเองคือปิดตาลงให้กับอดีตซะให้ลืมแบบสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะคะ être à deux c'est pas donné être à deux c'est pas donné แบบอยู่ด้วยกัน2คนเนี่ยมันไม่ง่ายนั่นเองค่ะสำหรับท่อนฮุกนะคะก็จบเท่านี้เองเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอีกท่อนนึงค่ะเขาก็จะร้องว่า c'est pas donné de tenir longtemps c'est pas donné de tenir longtemps มันไม่ง่ายที่จะอยู่ด้วยกันนานๆ นะคะ tenir ในที่นี้จะแปลว่าแบบจับถือก็ได้หรือว่ายึดอยู่ก็ได้ยึดอยู่ด้วยกันลงตรงก็คือระยะเวลานานๆค่ะ Et tu m'as donné du sourire souvent Mais tu m'as donné du sourire souvent แต่เธอก็ให้รอยยิ้มนะคะ sourire ตัวนี้จริงๆแล้ว sourire เป็น verb แบบแปลว่ายิ้มก็ได้หรือว่าเป็นคำนามเพศชายแปลว่ารอยยิ้มก็ได้แต่เธอก็ให้รอยยิ้มกับฉันบ่อยๆนะคะ souvent infiniment ก็จะแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยแบบว่าตลอดกาลนะคะ infiniment เธอให้แบบรอยยิ้มกับฉันนั่นเองค่ะ c'est pas donné de braver les mers c'est pas donné de braver les mers นะคะมันไม่ง่ายเลยที่จะ braver les mers braver ตัวนี้จะเหมือนกับคำว่าaffronter นะคะคือเผชิญหน้านั่นเองค่ะมันไม่ง่ายเลยที่จะเผชิญหน้ากับทะเล Je me ferai ton phare ta lumière Je me ferai ton phare ta lumière ฉันจะเป็นประภาคารให้กับเธอนะคะ phare ตัวนี้ก็คือประภาคาร ta lumière แสงไฟนั่นเองค่ะก็คือต่อมาจากด้านบนว่ามันไม่ง่ายที่จะเผชิญหน้ากับทะเลแต่ฉันเนี่ยจะเป็นประภาคารแล้วก็เป็นแสงไฟให้กับเธอค่ะSi tu te perds ถ้าเธอหลงทางนั่นเองค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเข้าท่อนก่อนฮุกนะคะแต่จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยค่ะเขาก็จะร้องว่า Moi j'ai pu me tromper parfois Moi j'ai pu me tromper parfois ฉันเนี่ยฉันก็สามารถทำผิดพลาดได้บางครั้ง parfois On a pu se tromper 100 foisOn a pu se tromper 100 fois เราสามารถทำผิดพลาดได้เป็นร้อยครั้งค่ะ Tout ça c'est vieux c'était pas nous deux Tout ça c'est vieux c'était pas nous deux ทั้งหมดนี่เป็นอดีตไปแล้วมันไม่ใช่เรา2คนนั่นเองค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าท่อนฮุกนะคะแล้วก็เนื้อร้องที่เหลือก็จะค่อนข้างซ้ำเหมือนเดิมค่ะเพลงนี้เป็นอีกเพลงนึงที่ค่อนข้างดังเลยนะคะในประเทศฝรั่งเศสก็อยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกันมีคำศัพท์ที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะแยะแล้วก็
ฟังค่อนข้างง่ายด้วยค่ะเป็นเพลงเพราะอีกเพลงนึงค่ะถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนหรือว่ามีเพลงไหนที่อยากจะให้โมแปลนะคะก็เขียนบอกโมได้ในคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ Merci d'être là à bientôt